เคนะก็เดี๋ยวฟังกันดูแล้วก็จะได้ไฟนอลน่าจะฟังแล้วเพื่อจะได้เข้าใจเบื้องต้นแล้วผมอาจจะได้พูดน้อยลงก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราคุยกันมาตั้งแต่มันไม่ชัดหรือตาผมไม่ดีปรับครับอันนี้ชัดสุดแล้วรวมกันเลยต้องขยายกันขยายที่เราคุยกันไว้เมื่อช่วง ตอนที่เรามีการประเมินผลงานประจำปีของพนักงานนะครับเรื่องของการขึ้นเงินเดือนในหัวข้อเกณฑ์ในการประเมินในปกติเราจะมีส่วนหนึ่งเนี่ย 40% เป็น KPI ของพนักงานในแต่ละตำแหน่งนะครับเพื่อดูว่าเขาสามารถ achieve ตาม target ของตัวหน้างานที่เรามอบหมายให้หรือเปล่าอีก 60% ที่เหลือเนี่ยเป็นการวัดเชิงพฤติกรรมของพนักงานนะครับว่าด้วยพฤติกรรมของพนักงานที่ผ่านไปแต่ละปีเนี่ยมีการ improve อะไรบ้างคือถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเชิงนิสัยเชิงพฤติกรรมนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนว่ามีการพัฒนาดีขึ้นหรือเปล่านะครับคุณจุ๊กก็อยากให้นักการเข้าวงเลยในอดีตที่ผ่านมาเราใช้ตัว core value ของเรานะครับ3ตัวเป็นตัวกำหนดเกณฑ์ในการให้คะแนนอันนี้ในการวัดเชิงพฤติกรรมมันเป็นอะไรที่ใช้ความรู้สึกถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับว่าคนคนนั้นมีความเป็น integrity หรือ ethic แค่ไหนคนคนนั้นมีคีย์หรือก่อให้เกิด satisfaction แค่ไหนมี intellect แค่ไหนเราอยากมองในเชิงที่เป็นลักษณะเป็นความรู้สึกนะครับแล้วก็ให้คะแนนจากพนักงานจากความรู้สึกของเราในปีนี้เราพยายามจะปรับให้วิธีการวัดมีความชัดเจนมากขึ้นสามารถที่จะระบุเป็นตัวเลขได้เพื่ออะไรเพราะว่าเวลาผลสุดท้ายของการให้คะแนนออกมามันจะได้ไม่เกิดข้อสงสัยว่าทำไมผมทำไมฉันทำไมหนูถึงได้คะแนนข้อนี้น้อยกว่าคนอื่นทั้งที่ก็มีลักษณะพฤติกรรมอะไรสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้คำนิยามของคอไว้ทั้ง3ตัวเอาไว้ได้นะครับก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าในปีนี้รูปแบบของการให้คะแนนในส่วนของพฤติกรรมที่สอดคล้องกับคอไว้เนี่ยจะมีความชัดเจนแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายกับสอดคล้องกับแอคทิวิตี้ที่เราพยายามจะทำให้เกิดขึ้นในองค์กรของเราเพราะจุดหลักคอนเซ็ปต์ของไอเดียนี้ก็คือว่าเราพยายามจะสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาผ่านคอไว้ด้วยทั้ง3ตัวการที่มีวัฒนธรรมที่ดีวัฒนธรรมมันบอกเราเป็นการปฏิบัติที่ทุกคนในองค์กรทำในทางเดียวกันแล้วก็ทำต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลายาวนานนะครับแล้วทำในสิ่งที่องค์กรเห็นว่าดีก็เลยเป็นที่ไปที่มาของคอไว้ด้วยในการประเมินนะครับในการประเมินเราแบ่งออกเป็น3กลุ่มตามคอไว้ด้วยนะครับตัวแรกคือ integrity กับในฝั่งของIK หรือ ethic ในฝั่งของ ESI ในตัวนี้เราให้คำนิยามของ integrity ว่าตัวเนี้ยเป็นการวัดในเชิงของจริยธรรมหรือคุณธรรมมาสะท้อนออกมาจากพฤติกรรมหรือสิ่งที่บริษัทพยายามจะให้กับพนักงานใน2เรื่องนะครับส่วนแรกมีคะแนน10 คะแนนเป็นเรื่องของจิตอาสาในการทำความดีเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือเราพยายามทำดีไม่ว่ากระทั่งตัวเองหรือต่อผู้อื่นในองค์กรหรือภายในองค์กรถ้าคนคนนั้นมีจิตอาสาในการให้นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็เป็นตัวสะท้อนคุณธรรมแล้วอย่างที่เราพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นมาในองค์กรเราคือเรามีแอคทิวิตี้บางอย่างหรือหลายๆอย่างที่พนักงานช่วยกันคิดช่วยกันทำขึ้นมาและการมีส่วนร่วม
ถ้าทุกคนเห็นว่ากิจกรรมที่เซตขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทกำหนดให้หรือพนักงานคิดช่วยกันคิดขึ้นมาเองว่าอยากจะมีส่วนช่วยอยากจะมีส่วนในการสร้างสรรค์กิจกรรมขึ้นมาเนี่ยก็ให้เป็นคะแนนขึ้นมานะครับตัววัดเราแบ่งเป็น2 กลุ่มสำหรับนักจิตอาสาสำหรับกิจกรรมที่กลุ่มแรกก็คือเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในองค์กรนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำระหว่างพนักงานด้วยกันเองนะครับก็เราวัดที่จำนวนความถี่ในการเข้าร่วมกิจกรรมจะมีหลากหลายเราไม่ได้กำหนดว่าพนักงานทุกคนจะต้องเข้าทุกกิจกรรมขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับแล้วก็จริงๆขึ้นอยู่ ฟังแล้วจ กับ ดไว้ด้วยเลยนะกลุ่มนี้ที่ฟังหรือว่าผมไม่อธิบายซ้ำได้นะแล้วต้องเข้าใจเกณฑ์พวกนี้นะโทษทีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของเขาชอบกิจกรรมแบบไหนนะครับที่ตรงกับลักษณะตัวเองนะครับซึ่งจริงแล้วถ้าเรามองใน1 ปีเนี่ยเรากำหนดเอาไว้เป็นช่วงของคะแนน0 ถึง 5นะครับถ้าไม่เคยมีส่วนร่วมในกิจกรรมใดๆเลยเราให้0แล้วก็สเต็ปไล่ขึ้นไป1 ถึง 3 ครั้ง4 ถึง 5 ครั้ง6 ถึง 7 ครั้งถ้าพูดง่ายๆถ้ามากกว่า10 ครั้งก็คือ5 คะแนนเต็มก็คือเฉลี่ยทุกเดือนก็จะมีการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกิดขึ้นมาในองค์กรนะครับถามว่าแล้วโอกาสแต่ละคนจะมีโอกาสร่วมได้10 ครั้งเลยเหรอก็ขึ้นอยู่กับว่า1 กิจกรรมนั้นต่อเนื่องแค่ไหน2 กิจกรรมนั้นที่ช่วยกันคิดมาน่าสนใจแค่ไหนเราอยากได้กิจกรรมที่ไม่ได้หลากหลายมากมีจำนวนมากแต่เราอยากได้กิจกรรมที่เป็นตัวหลักๆแล้วทุกคนสามารถมีส่วนร่วมด้วยกันได้นะครับเพื่อจำนวนคนเยอะๆแล้วทำได้ต่อเนื่องนะครับในส่วนของกิจกรรมภายนอกองค์กรบางครั้งเราอาจจะมีแอคทิวิตี้บางอย่างตอบแทนสังคมนะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะการเข้าร่วมโดยในนามบริษัทนะครับแล้วก็มีตัวแทนจากพนักงานเข้าไปหรือเราไปสร้างสรรค์กิจกรรมขึ้นมาเพื่อทำสู่ภายนอกเป็นชุมชนและอะไรต่างๆก็ได้นะครับตรงนี้ก็ กำหนดเกณฑ์เอาไว้คร่าวๆว่าถ้าอย่างน้อยมีคนคนนั้นถ้าไปร่วมกิจกรรมในองค์กร1 ครั้งก็ได้3 คะแนนจนถึง5 คะแนนที่มากกว่า3 ครั้งนะครับอันนี้เป็นตัววัดในภาพรวมของการมีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับว่าอย่างน้อยคอนเซ็ปต์หลักๆหรือแนวคิดหลักๆคือเราเป็นผู้ให้นะครับอาจจะเป็นการสละเวลาทุนทรัพย์ทรัพย์สินสละแรงหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่การสร้างสรรค์กิจกรรมของพนักงานขึ้นมานะครับในส่วนที่2นะครับก็คือของเราเป็นองค์กรที่เรายึดเอาหลักของพระพุทธศาสนาเป็นฐานในการปลูกฝังจิตใจของคนเราอยู่แล้วทางคนก็สนับสนุนนโยบายตรงนี้ในการที่จะกำหนดให้แต่ละคนมีหลักสูตรที่ต้องเข้าไปอบรมในเรื่องของธรรมะแล้วแต่และเลเวลของพนักงานนะครับจะเป็นเมเนเจอร์ซูเปอร์วิเซอร์หรือพนักงานทั่วไปหรือคนที่เข้าใหม่จะต้องผ่านเกณฑ์อะไรบ้างนะครับก็ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นได้เข้าตามเกณฑ์ปกติที่บริษัทกำหนดไว้ก็ได้2 คะแนนแล้วถ้าเข้ามากกว่า1 ครั้ง ในเกณฑ์นั้นๆก็ได้3 คะแนนหรือถ้ามากกว่า มากกว่าเกณฑ์ด้วยคือบางคนสนใจในหลักสูตรที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่บริษัทกำหนดให้ก็จะได้4 คะแนนหรือถ้าบางคนสนใจในทุกหลักสูตรที่บริษัทจัดให้ก็จะได้5 คะแนน ในที่นี้อันนี้คือภาพรวมของคะแนนในท่อนแรกอันนี้เรามีคะแนนออปชั่นเสริมเป็นพิเศษขึ้นมาให้นะครับเพื่อที่จะให้กับคนที่มีความสนใจหรือดำเนินกิจกรรมหรือประพฤติตัวที่สอดคล้องกับ core value ในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษเช่นถ้าในกิจกรรมจิตอาสาที่ทำขึ้นมาตัวพนักงานคนนั้น เป็นคนคิดแล้วก็รับผิดชอบโครงการขึ้นมาเพราะจริงแล้วเรา เราเปิดโอกาสให้พนักงาน คิดได้เองนะครับว่าจะทำอะไรโดยที่ไม่ต้องรอของบริษัทนะครับก็ถ้าเขาอยู่ในทีมนั้นก็จะมีคะแนนพาสขึ้นมานะขยับ ขยับไปด้านขวาจะดูว่าคะแนนกำหนดไว้เท่าไหร่ขึ้นมาก็บวก1 คะแนน
แล้วกรณีของการสนใจเข้าอบรมหลักสูตรธรรมะบางครั้งที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นว่ามีพนักงานบางกลุ่มที่จริงๆแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เวลากำหนดให้เขาก็มีไปเข้าหลักสูตรธรรมะด้วยตัวเองไปบวชชีพราหมณ์ไปเข้าหลักสูตรสมาธิอะไรต่างๆตรงนั้นคือถ้าเรามี การเราสามารถเช็คได้ว่าพนักงานคนนั้นไปเข้าจริงๆนะครับด้วยความในจริงก็จะให้บวกและในกรณีที่ เดิมเราเคยมีวัดเรื่องของจริยธรรมนะครับจริงๆเรากำหนดเรื่องของไม่มาทำงานสายอันนี้เป็น activity หนึ่งหรือว่าเป็นลักษณะบุคลิกหนึ่งของคนที่จะทำงานร่วมกันนะครับช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ไม่ไปเบียดบังเวลาหรือไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับก็กำหนดว่าถ้าคนคนนั้นมีพฤติกรรมที่มาทำงานตรงต่อเวลาตลอดนะครับไม่มาทำงานสายเลยก็จะให้บวกที่2คะแนนอันนี้เสริมตรงนี้นิดนึงเรื่องไม่มาทำงานสายเนี่ย คือผมพยายามเช็ค integrity ในแนวคิดฝรั่งนะว่าในฝรั่งเขามอง integrity ก็ไปเจอเว็บหนึ่งเขาพูดไว้ว่า integrity ก็คือในเรื่องของการไม่มาทำงานสายใช่ไหมเหตุผลก็คือว่ามันเป็นจุดจะมองว่าเล็กไหมมันเป็นจุดที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่เป็นจุดที่คนที่จะทำได้เนี่ยมันก็เป็นการวัด integrity ในมุมที่หนึ่งที่คุณสาธิตพูดไปแล้วเรื่องของไม่เบียดบังในเรื่องของเวลาของทีมด้วยสองมันเป็นความสม่ำเสมอที่มันเหมือนเป็นจุดที่ฝรั่งเขาให้ความสำคัญนะในเรื่องนี้จริงๆในวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของหลายๆอย่างนะพูดง่ายๆก็เลยเป็นบวก2 คะแนนนะคือพูดง่ายๆถ้าคุณนึกเสียว่าคุณมองว่าคุณไม่ใช่คนที่จะไปทำกิจกรรมภายนอกบ่อยๆใช่ไหมคุณก็อาจจะไปแค่ครั้งเดียวก็ได้3แล้วใช่ไหมแล้วคุณก็ไม่มาทำงานสายรอบ2ก็คือ5ใช่ไหมมันก็คือเหมือนเป็นในส่วนล่างนะใช่ไหมครับแต่บางคนถ้าทำที่บังคับตรงนี้ไฟบังคับได้10ต้องไม่มาทำงานสายอีกก็เป็น12เข้าใจใช่ไหมครับเราพยายามครีเอทระบบคือมันไม่มีระบบไหนเพอร์เฟกต์นะแต่เราพยายามครีเอทระบบที่ถือว่าค่อนข้าง flexible มากนะครับซึ่งเราคุณสาธิตเนี่ยก็เป็นหน่วยสำคัญที่อันนี้เลยเกิดขึ้นมาได้ผมว่าให้นโยบายแล้วมันเกิดมาได้ถึงทุกวันที่เห็นได้เพราะคุณสาธิตนะเชิญครับคือในคะแนนที่เรากำหนดไว้ core value คะแนนหัวข้อละ20 คะแนนจริงๆแล้วคนที่ทำได้ครบทั้งหมด60 คะแนนก็อาจจะได้คะแนนมากกว่านั้นก็คือเป็นคะแนน option เสริมหรือบางคนที่ไม่สามารถทำในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เต็มแต่เขาก็มีโอกาสทำได้ครบ10 คะแนนได้ถ้าเขามีคะแนน option เสริมนั้นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนแรกที่เป็นเรื่องของintegrity หรือ ethics นะครับว่าเราจะมีการวัดเกณฑ์ยังไงบ้างจะสังเกตเห็นว่าเรื่องของวัตถุประสงค์เรื่องการมาสายหรือการวัดจำนวนครั้งเนี่ยอย่างที่คุณพลบอกคือว่าเป็นการวัดความสม่ำเสมอกันว่าสามารถทำมีพฤติกรรมลักษณะนี้ได้สม่ำเสมอแค่ไหนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว วัฒนธรรมหรือสิ่งที่เรายึดถือว่ามันดีเนี่ยมันจะก่อเกิดขึ้นมาได้จนได้เป็นวัฒนธรรมได้เนี่ยคือมันต้องมีการทำแบบนั้นต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ในส่วนที่2นะครับที่เป็นเรื่องของ satisfaction หรือว่า key นะครับซึ่งในหัวข้อของความหมายจริงคือถ้าแปลกันตรงๆคือความกระตือรือร้นกับการสร้างความพึงพอใจให้กับคนอื่นซึ่งเราก็พยายามหาศัพท์ ที่พอจะเข้าใจง่ายนะครับในเชิงปฏิบัติว่าอะไรที่จะแสดงถึงความกระตือรือร้นนะครับก็เราใช้3 คำเลยว่าเราทำงานเชิงรุกนะครับทำงานเชิงรุกเนี่ย
มันเป็นการวัดอะไรที่ยังเป็นเชิงความรู้สึกอยู่ค่อนข้างมากนะครับและในหัวข้อนี้เราสรุปกันว่าเราได้กำหนดนิยามของการทำงานเชิงรุกขึ้นมาว่าจะต้องมีลักษณะแบบไหนนะครับอันแรกที่เราได้ยินการบ่อยๆคือสั่งร้อยได้มากกว่าร้อยนะครับก็คือสิ่งที่หัวหน้างานได้มอบหมายไปให้พนักงานคนนั้นสามารถตอบสนองกลับมาได้จริงๆมากกว่าที่หัวหน้างานได้สั่งไปได้มอบหมายไปโดยที่ไม่ต้องมาถามต่ออีกต้องมีอย่างนั้นไหมต้องทำอย่างนั้นไม่ต้องทำเพิ่มไหมสามารถที่จะนำเสนอผลงานจนเกิดหัวหน้างานประทับใจขึ้นมาได้แล้วก็โฟกัสในหลักที่10-80ที่เป็นคนมอบหมายให้เป็นนโยบายปีนี้นะครับเราเลือกทำในสิ่งต้องสลับเป็น20-80ครับเราเลือกทำในสิ่งที่สำคัญเอฟเฟกต์มีผลกระทบเยอะๆทำในสิ่งที่ไม่ต้องทำทั้งหมดคือเราทำ20ได้ผล80นะครับหลักนี้ใช้ได้กับทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการขายการผลิตการดูแลคนนะครับหรือเรื่องกฎระเบียบอะไรต่างๆและอีกตัวหนึ่งที่จะวัดในเรื่องของตัวการทำงานเชิงรุกก็คือการตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับการรับผิดชอบต่อเดดไลน์มีมัลติสกิลเนี่ย เป็นอะไรที่บ่งบอกถึงลักษณะของการทำงานที่พร้อมที่จะตอบสนองแก้ไขปัญหาเรามองของในเชิงของการทำงานเนี่ยเป็นเชิงป้องกันมากกว่าเชิงแก้ปัญหานะครับอันนี้เป็นบุคลิกลักษณะของการทำงานเชิงรุกซึ่งตัวนี้เองเรายังไม่ได้กำหนดคะแนนตายตัวแต่ว่า เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าเราจะให้คะแนนตรงนี้ยังไงนะครับเราจะมีการเรคคอร์ดในตัวของพฤติกรรมต่างๆพนักงานเอาไว้ว่าสอดคล้องกันไหนบ้างอีกหัวข้อหนึ่งก็คือพนักงานคนนั้นมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อยกระดับการให้บริการนะครับปกติแล้วเรามีหน้าที่หลักที่ต้องรับผิดชอบนะครับแต่บางคนอาจจะสามารถมีทักษะอื่นที่ทำเพิ่มเติมนอกเหนือจากหน้าที่หลักได้เพื่ออะไรกรณีที่เรามีปัญหาเรื่องคนไม่พอคนขาดเราสามารถที่จะบอกได้ว่าคนนี้สามารถที่จะทำงานนี้ได้ไปทำทดแทนได้ช่วยเหลือเพื่อนฝูงได้ตัวที่วัดชัดก็คือสกิลที่เพิ่มขึ้นนะครับว่ามีอะไรบ้างซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยหัวหน้างานในการที่จะพูดคุยกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองน้องตัวเองว่าในปีนี้หรือที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจนสามารถทำงานได้ทดแทนคนอื่นได้นะครับคะแนนออปชั่นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมี2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นการแนะนำพนักงานเข้ามาทำงานจริงๆแล้วนโยบายของเราคือ HR ไม่ใช่มีหน้าที่ในการสรรหาคนเพียงอย่างเดียวนะครับเป็นหน้าที่ของทั้งองค์กรนะครับทุกระดับถ้าเห็นหรือมีโอกาสที่จะแนะนำคนอื่นเข้ามาทำงานกับเรานะครับเราก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจด้วยเป็นการสร้างทีมงานของเราด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่จะตอบโจทย์ให้การทำงานของเราทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับตัวนี้ก็บวกให้อีก2คะแนนและก่อนในกรณีที่เราสามารถแสดงออกถึงความกระตือรือร้นการทำงานเชิงรุกได้ดีจนอาจจะมีบางครั้งที่ลูกค้าของเราได้ชื่นชมมาหรือทำหนังสือมาชื่นชมอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็จะได้บวก2คะแนนเพราะอันนี้ถือว่า1เป็นภาพลักษณ์ขององค์กรด้วยนะครับในการที่จะแสดงถึงความกระตือรือร้นในการที่จะช่วยเหลือให้ลูกค้าอาจจะพ้นจากวิกฤตหรือปัญหาอะไรบางอย่างนะครับในส่วนที่3ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนในเชิงปฏิบัตินะครับซึ่งเราทำกันอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือ intellect นะครับเป็นการใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับเรียนรู้ด้วยในขั้นต้นนะครับแล้วก็เอาความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้มาปรับปรุงมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงด้วยตัวเองหรือการทำงานเป็นทีมร่วมกับคนอื่นนะครับตัวอย่างแรกที่เป็นนโยบายข้อแรกเลยที่เป็นนโยบายจากของบริษัทก็คือในเรื่องของการเรียนรู้ตัวเองจากการอ่านหนังสือนะครับซึ่งในแต่ละระดับของพนักงานเราก็จะมีกำหนดเอาไว้แล้วว่าพนักงานใหม่จะต้องอ่านหนังสือเล่มไหน
ระดับหัวหน้างานระดับ manager หรือว่ามี activity บางอย่างที่กำหนดเป็นการเฉพาะว่าจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจากหนังสือเล่มไหนมาก่อนแล้วก็กำหนดเกณฑ์เอาไว้นะครับเป็นถ้าครบตามเกณฑ์ของบริษัทก็3คะแนนถ้ามากกว่าเกณฑ์สูงสุดก็คือ3เล่มมากกว่า3เล่มก็ได้5คะแนนนะครับในส่วนของการปรับปรุงงานซึ่งในเรื่องของกิจกรรมไคเซ็นที่เป็นการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องของพนักงานเองเนี่ยเราก็ใช้เกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสากลอยู่แล้วที่อย่างของสกตากำหนดไว้อย่างน้อยปกติเป้าหมายทุกวันนี้คืออย่างน้อย2เรื่องต่อคนต่อปีก็ต่อเดือนต่อคนนะครับ2เรื่องต่อคนต่อเดือนซึ่งโดยปกติก็ประมาณสัก24เรื่องต่อปีนะครับ ซึ่งถ้าได้เกณฑ์นี้ก็คือได้คะแนนประมาณ3นะครับถ้าทำได้มากกว่านั้นจนไปถึงชั้นมากกว่า2เรื่องก็ได้เป็น5แล้วกำหนดเกณฑ์ตรงนี้เอาไว้เพื่ออย่างน้อยจะเป็นตัวคอยกระตุ้นพนักงานอย่างที่บอกวัฒนธรรมหรือวิธีของการปฏิบัติที่ดีมันต้องมีความต่อเนื่องนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ส่วนสำคัญสุดท้ายคือเราช่วยกันปรับปรุงงานด้วยทีมนะครับอันนี้เป็นส่วนยากก็จริงแต่ว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญเพราะเป็นส่วนที่จะช่วยให้พนักงานมีทักษะในการคิดหาต้นตอปัญหาและหาวิธีการแก้ไขทั้งแก้ไขในเรื่องนั้นกับหาทางเชิงป้องกันจนทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมานะครับก็เป็นกิจกรรม QC Story ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำได้ success ใน1เรื่องก็จะได้3คะแนนหรือมากถึง3เรื่องก็จะได้5คะแนนซึ่งปกติลักษณะของการทำกิจกรรมลักษณะนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่โตมากแต่เป็นเรื่องที่สามารถทำจบได้ภายใน 2-3 เดือนในตามคอนเซ็ปต์ของทางสกตาเลยนะครับอันนี้คะแนนออปชั่นเสริมจะมีอะไรในกรณีที่พนักงานคนนั้นเรียนรู้หรือมีความเชี่ยวชาญชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งแล้วสามารถเป็นวิทยากรภายในให้กับบริษัทเพื่อที่จะสอนพนักงานคนอื่นได้นะครับอย่างน้อย2หลักสูตรก็จะได้พาสไป2คะแนนนะครับในเรื่องของกิจกรรมไคเซ็นถ้าสมมุติว่าเรื่องนั้นสามารถขยายผลได้นะครับหลายหน่วยงานโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนนะครับก็จะให้เพิ่มอีก2คะแนนนะครับในส่วนของรางวัลถ้าสมมุติว่าหากอนาคตมีการประกวดเรื่อง QC Story กันในองค์กรและได้รับรางวัลนะครับก็จะพลัสเพิ่มให้2คะแนนจะสังเกตเห็นว่าในข้อ Interest เนี่ยมีบวกให้สูงสุดถึง6คะแนนถ้าพนักงานคนนั้นสามารถนำเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองหรือมีความชำนาญมาก่อนแล้วสามารถถ่ายทอดให้คนอื่นได้และสามารถเอามาพัฒนาและปรับปรุงจนเป็นเรื่องที่ขยายผลได้รวมถึงเป็นเรื่องที่เด่นๆมากๆเนี่ยจริงแล้วถ้าคนนั้นสามารถทำในข้อนี้ได้ก็จะได้บวกไปถึง6คะแนนงั้นในภาพรวมก็จะเป็นเชิงวัดเป็นหัวข้อย่อยๆจะสังเกตเห็นว่าในแต่ละเรื่องการจะสรุปได้ว่ามีคะแนนกี่คะแนนเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเรื่องของอาศัยการจดบันทึกในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาในแต่ละเดือนการที่เราจะมาสรุปตอนสิ้นปีทีเดียวบางคนอาจจะจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรไปบ้างลูกน้องเราทำอะไรไปบ้างมันเจอเหตุการณ์อะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเดี๋ยวนัดไปชี้ที่2ชี้ประวัติก็จะเป็นตัวที่เรามักจะเจอปัญหากันเป็นประจำว่าเรามักจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพนักงานคนนั้นได้ในช่วงใกล้ๆกับการประเมินบางคนทำดีไม่กับต้นปีมาพลาด5ทีเดียวตอนปลายปีก็อาจจะได้คะแนนต่ำแต่คะแนนตรงนี้แล้วก็รูปแบบวิธีการนี้เป็นการปรับเพื่อให้อย่างน้อยหัวหน้างานได้คุยกับพนักงานทุกเดือนเพื่อที่จะดูว่าในหัวข้อแต่ละหัวข้อซึ่งมันมีตัวเลขตัววัดที่ชัดเจนมีตัวระบุที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาได้ทำหรือไม่ทำอะไรกี่ครั้งอย่างไรบ้างแบบฟอร์มนี้ก็จะดึงหัวข้อที่ต้องมีการวัดในหน้าแรกนะครับเช่นกิจกรรมภายในองค์กร กิจกรรมนอกองค์กรหลักสูตรที่จะต้องเข้าอบรมธรรมะนะครับ
ไปกี่ครั้งไปหลักสูตรไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับไฮเซนKeen Satisfaction เนี่ยมีตรงนี้ที่อย่างที่บอก เราแบ่งเป็นหัวข้อไว้เช่นสั่ง100ได้มากกว่า100หรือใช้หลัก 20-80 ในการทำงานมันติสกิลบางเรื่องเดือนนั้นก็อาจจะไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวไกด์วันนิดหนึ่งว่า ในเดือนนี้ที่เราเห็นชัดจำได้ชัดว่าพนักงานคนนี้ได้แสดงพฤติกรรมนี้ออกมามีอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้เขียนเป็นจำนวนครั้งเราอาจจะเขียนเป็นเหตุการณ์ก็ได้ว่าเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้พนักงานช่วยทำนู่นนี่นั่นอะไรขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราผ่านไปสัก3 เดือนหรือ6 เดือนเราจะมารวบรวมสถิติว่าปกติ หัวหน้างานมีมุมมองกับพนักงานยังไงบ้างในเชิงพฤติกรรมแบบนี้แล้วเราจะมากำหนดคะแนนกันนะครับคืออย่างน้อยที่สุดสิ่งที่พนักงานทำดีถ้าหัวหน้างานได้มาพูดคุยกับเขามันก็เหมือนเป็นการตัวล็อกว่าอย่างคอนเซ็ปต์ของเดลคาร์เนกี้นะครับก็คือมันก็ต้องมีการชื่นชมพนักงานไม่ใช่ว่าเราจะตำหนิเขาอย่างเดียวตัวนี้ก็จะเป็นการย้อนล็อกให้เราได้ชื่นชมพนักงานไปในตัวเรื่องนี้ที่จำได้ว่าน้องเคยทำแบบนี้มานะมันดีมากเลยที่ไปช่วยคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยหรือคิดวิธีป้องกันแบบนี้ขึ้นมาเป็นตัวที่โปรเทคไม่ให้เราลืมด้วยว่ามันมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับพนักงานคนนั้นนะครับในข้อสุดท้ายก็คือ Intellect เนี่ยก็จะมีหนังสือที่อ่านจำนวนไคเซนจำนวน QC Story แต่สังเกตว่าในแบบฟอร์มเนี่ยก็จะมีให้ลงชื่อพนักงานไว้ว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วนะในเรื่องนี้จริงแล้วแบบฟอร์มนี้ ประโยชน์มันอีกอย่างนึงก็คือว่าตัวพนักงานคนนั้นเองเห็นข้อมูลเห็นประวัติของตัวเองตลอดแล้วประวัติของตัวเองเนี่ยมันเป็นเชิงตัวเลขมันเป็นอะไรที่เป็นรูปธรรมที่วัดได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพอสุดท้ายย้อนกลับไปหน้าแรกสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะถูกสะสมเพื่อไปกำหนดว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่เป็นพนักงานที่เห็นสิ่งที่เขาทำมาทุกเดือนเขาก็จะพอจะรู้ว่าคะแนนสิ้นปีของเขาจะเป็นเท่าไหร่บางคนก็จะบอกว่าของเขาได้เกือบ60แล้วเขาอยากได้คะแนนเพิ่มก็ไปมองว่าในช่องออปชั่นเขาจะทำอะไรเพิ่มได้บ้างนะครับบางคนก็จะมองว่าตอนนี้คะแนนเราตกมากมันมีตัวไหนที่จะช่วยให้เรามีคะแนนสูงขึ้นบ้างนะครับแล้วสิ่งต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยหัวหน้างานคุยกับพนักงานเราไม่ได้ปล่อยให้พนักงานไปจินตนาการเองว่าข้อนั้นข้อนี้มันต่ำไปนะมันน้อยไปนะงั้นการพูดคุยกับพนักงานทุกเดือนโดยใช้ระยะเวลาผมเชื่อไม่นานต่อคน5 นาทีหรือ10 นาทีคือมันมองเห็นชาร์ตเห็นเรคคอร์ดมันชัดแล้วว่าเราจะพูดคุยอะไรกับพนักงานบ้าง บางบริษัทเนี่ยเขาใช้วิธีเป็นสมุดพกสมุดโน้ตเวลาเกิดเคสอะไรกับพนักงานก็จะจดเอาไว้แล้วค่อยมาลงเรคคอร์ดก็เป็นการสร้าง relation ระหว่างพนักงานกับพนักงานคนนั้นด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความระเบียบซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าทุกอย่างมันมีการคุยกันมาตลอดตั้งแต่ต้นปีการประเมินตอนสิ้นปีเราจะใช้เวลาคุยกับพนักงานสั้นมากและเป็นการคุยเชิงสร้างสรรค์อยากให้เป็นการคุยเชิงสร้างสรรค์ว่าเขาได้ทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเขามีจุดไหนที่พัฒนาขึ้นได้อย่างชัดเจนจากชาร์ตตรงนี้สิ่งที่เราบันทึกเอาไว้มันจะเห็นเทรนด์ของความเปลี่ยนแปลงว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเช่นบางคนเราจะเห็นจำนวนไคเซนพนักงาน แต่กับต้นปีไม่มีแล้วพอสุดท้ายปุ๊บมาเขียนทีเดียวที่เปลี่ยนเรื่องเงินเดือน หรือบางคนก็จะมีความสม่ำเสมอมากเดือนละ2 เรื่อง3 เรื่อง2 เรื่อง3 เรื่องซึ่งมีของที่SIผมก็สังเกตคือผมไม่ได้ดูคะแนนรวมอย่างเดียวผมจะดูพฤติกรรมของพนักงานเหมือนกันก็สังเกตเห็นว่ามีบางคนที่มีความต่อเนื่องมาก2 เดือน2 เรื่อง3 เรื่อง2 เรื่องต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ก็จะหนักกว่าช่วงท้ายๆช่วงที่มีการประเมินกับช่วงที่อาจจะมีการเทรนนิ่งจากญี่ปุ่นเข้ามาก็จะเป็นหลักช่วงนั้นซึ่งเราก็ได้เห็นพฤติกรรมซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกพฤติกรรมเราสามารถถึงแม้ก็ได้คะแนนเท่ากันคะแนนตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกความสม่ำเสมอต่อเนื่องของพนักงานได้ย้อนกลับมาหน้าแรก พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดตรงนี้แล้วในบรรทัดสุดท้ายที่เราคุยกันเรื่องคอนเซ็ปต์ของ betterment ไว้ว่าในภาพรวมของ
คะแนนที่เขาได้นะครับในแต่ละหัวข้อกับภาพรวมของเรคคอร์ดที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราบันทึกถ้าเรากลัวลืมเราก็อาจจะบันทึกในเรื่องโอเคเราบันทึกในเรื่องที่ดีที่ตรงตามกันไว้ถ้ามีบางเรื่องที่เราเห็นว่าเขาน่าจะปรับปรุงหรือมีอะไรพลาดไปเราจดบันทึกในนั้นได้การลืมนะครับเพราะว่าเวลาประเมินตอนสิ้นปีเนี่ยเราอาจจะจำไม่ได้หรอกว่าเขาทำดีหรือไม่ดีอะไรบ้างเราสามารถเรคคอร์ดมันได้แล้วเรามาดูภาพรวมว่าโดยภาพรวมของพนักงานที่มีพฤติกรรมกับ core value ทั้ง3เนี่ยโดยภาพรวมมันดีขึ้นไหมดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะนิ่งๆเฉยๆคือไม่ได้ดีเลยต้นปียังไงพูดคุยไปยังไงก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นบางคนก็สามารถที่จะ improve ตัวเองได้ ดูจาก จำนวนกิจกรรมที่เข้าไปมีส่วนร่วมมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไหมสม่ำเสมอไหมมีการปรับปรุงงานไหมมีบางคนสนใจโดยเฉพาะคะแนนออปชั่นเป็นพิเศษไหมอยากได้คะแนนเพิ่มหรือบางคนที่เขาทำตัวดีอยู่แล้วเนี่ยเขาได้คะแนนเยอะตรงนี้ก็จะเป็นตัวประเมินสุดท้ายว่าเรามีมุมมองกับพนักงานคนนั้นในเชิงของพัฒนาอย่างไรบ้างเขาดีขึ้นหรือเปล่าถ้าเราเชื่อว่าเขาดีพฤติกรรมที่สะท้อนออกมาบนใบประเมินพฤติกรรมตรงนี้มันตอบโจทย์นะครับก็หัวข้อที่กำหนดพยายามจะกำหนดให้เป็นตัววัดที่พนักงานในระดับพนักงานที่จะประเมินลูกน้องสามารถที่จะคุยได้เป็นรูปธรรมเป็นตัวเลขพนักงานที่ได้รับการประเมินก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาถูกประเมินมันสามารถวัดเป็นตัวเลขได้ยังไงบ้างความลำเอียงที่จะเกิดความรู้สึกว่าหัวหน้างานไม่แฟร์กับเขาประเมินเขาด้วยความรู้สึกถามว่ามันอาจจะไม่หมดไป 100% หรอกครับคือแต่มันจะช่วยลดการประเมินจากความรู้สึกลงไปได้เยอะพอสมควรแล้วการได้พูดคุยกับลูกน้องทุกเดือนมันเป็นตัวสร้าง relation ระหว่างเรากับพนักงานด้วยเราก็ได้เห็นเองเลยว่าใครจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นยอมรับที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใครที่เฉยเมยนะครับตรงนั้นผมเชื่อว่าที่เราเคยมีปัญหากับผู้ใต้บังคับบัญชาเราว่าไม่พอใจทำอะไรคะแนนได้น้อยเท่านี้นั่นตรงนี้ก็น่าจะช่วยบรรเทาปัญหานั้นได้และสะท้อนภาพนี้ออกมาได้ชัดเจนนะครับก็จริงๆแล้วถ้าเราเริ่มใช้เลยเนี่ยจริงๆเรคคอร์ดของเราเนี่ยเมษาถ้าเป็นไปได้ถ้าจำได้หรือถ้ามีเรคคอร์ดบางเรื่องอยู่แล้วก็สามารถระบุไปได้หลักสูตรตรงธรรมะใส่ได้อยู่แล้วว่ามีเข้าหรือเปล่าใครเช่นหรืออะไรบางอย่างคือเราสามารถใส่ยอดได้แต่ถ้านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับพูดคุยกับพนักงานนะครับรวมถึงจริงแล้วต้องชี้แจงกับพนักงานตั้งแต่พนักงานเข้าทำงานใหม่ด้วยซ้ำว่าเรามีตัวนี้ตัวชี้วัดอยู่นะสิ้นปีจะวัดกันด้วยเกณฑ์แบบนี้ถ้าพนักงานเข้าใจเกณฑ์ตั้งแต่ต้นปีสุดท้ายสิ้นปีถ้าเขาไม่ทำมันจะคุยง่ายแต่ถ้าได้โอกาสคุยทุกเดือนคือคุย1 คนไม่จำเป็นต้องคุยครึ่งชั่วโมงทุกเดือนผมมองว่าในช่วงเดือนแรกๆอาจจะใช้เวลาหน่อยพอเดือนหลังๆเนี่ยมันจะเป็นการคุยจากที่ประสบการณ์นะมันจะเป็นการคุยโดยที่หัวหน้าจะเป็นคนคอยให้ว่าน้องคนนี้ยังต้องการอินพุตในเรื่องไหนต้องทำคะแนนในช่วงไหนให้มันดีขึ้นเป็นการชมเชยซะมากกว่าคือเป็นการให้โอกาสหัวหน้างานได้ชมเชยลูกน้องอย่างเป็นทางการซะดีกว่านะครับเคลียร์ไหมครับลองใช้ดูจะเกิดความยากลำบากในช่วงแรกในการที่จะเรคคอร์ดแต่ผมเชื่อว่าใช้ไปแล้ว3 เดือนพนักงานจะรู้โดยอัตโนมัติคือที่ผมเคยใช้ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แต่ไม่ละเอียดเท่านี้นะพนักงานจะทำใจได้เลยว่าสุดท้ายก็เป็นอย่างไรบ้างแต่นั้นเป็นการวัดเชิง KPI ด้วยซ้ำแต่นี่เป็นการวัดเชิงพฤติกรรมผมว่าเขาจะปรับได้มากกว่าเพราะพนักงานในระดับเลเวลที่เป็นโอเปอเรเตอร์หรือทั่วๆไปเนี่ย การวัดเชิงพฤติกรรมจริงๆเราเชื่อว่าถ้าพฤติกรรมเขาดีหลายๆอย่างมันจะสะท้อนให้ผลงานเขาดีไปเรื่อยๆนะครับ ดีเลยครับถ้าอธิบายละเอียดเดี๋ยวผมเดี๋ยวมีใครมีคำถามอะไรถามได้นะ
เดี๋ยวก่อนคำถามจะถามแล้วอย่างเมื่อกี้พูดเรื่อง KPI เนี่ยจะเอามาแทร็กรายเดือนในชีทที่2ใช่ไหมสำหรับเพราะว่ามันอันนี้เป็นคะแนน60ใช่ไหม จริงๆก็ดีเพราะจริงๆแล้ว KPI เนี่ยมันต้องเป็นการพูดคุยระหว่างหัวหน้างานกับลูกน้องทุกเดือนอยู่แล้วงั้นถ้าเราใส่ไว้ทุกเดือนเขาก็จะเห็นว่าปีนี้แนวโน้มของเขาจะคะแนนเป็นยังไงบ้างคือสุดท้ายวัตถุประสงค์ของการพูดคุยกับพนักงานทุกเดือนเนี่ยจะช่วยให้การคุยสิ้นปีมีปัญหาน้อยลงไปเยอะ ก็เชิญก็ใส่ไปด้วยโอเคแล้วก็ KPI เป็นกี่คะแนนนะครับ 40 ครับ 40เลยใช่ไหมค ครั รับบ แล้วอันนี้คือ60-40เนี่ยเฉพาะระดับผู้จัดการหัวหน้าหรือว่ารวมถึงโอเปอเรเตอร์ไปด้วยเลยแต่ความสัดส่วนมันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน คือค่าของระดับโอเปอเรเตอร์เนี่ยจะเป็น KPI 40พฤติกรรม 60 ถ้าเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยมันมีแยกไว้เยอะจะเน้นเชิงจะสลับกัน จะเป็นKPI 60พฤติกรรม40 ใช่หรือเปล่าหรือว่าเป็นอีกแบบนึง เป็นเดี๋ยวนะผมดูเป็นอีกแบบหนึงนะครับ มันจะมีหัวข้อย่อย เป็น ประมาณ300 องศาอะไรพวกนั้นอยู่หลายส่วน ระหว่างเราสาธิตเช็คข้อมูลถามหน่อยว่า เราคิดว่าองค์กรเราจะเติบโตได้อย่างยั่งยืนและเร็วเนี่ยให้น้ำหนัก KPI มากกว่า Core Value หรือให้น้ำหนัก Core Value มากกว่า KPI ดีขอลองฟังซาวเสียงหน่อยนะใครว่าให้ Core Value เยอะกว่า KPI ยกมือนะครับ3 1 2 3 4 3 4 5 6ใครว่าให้ KPI มากกว่า Core Value 1 2 3 4 เท่ากันนะ คือของเมเนเจอร์เนี่ยจำแล้วเราปรับให้เท่ากันกับของพนักงานผลงาน 40 Core Value 60 แต่ Core Value เนี่ยเราแบ่งเป็น2 ส่วน คือเชิญ Core Value หลักๆครึ่งหนึ่งกับประเมินสายครึ่งหนึ่งซึ่งก็อยู่ในสัดส่วนเดียวกัน แล้ว Operator เป็นยังไง 40-60เลยครับผลงาน 40แล้วก็พฤติกรรม 60 แล้วเมื่อกี้ขอฟังหน่อยใครอยากแชร์ไอเดียของทั้งสองไอเดียใครอยากแชร์มาคนที่ให้ Core Value มากกว่าเพราะอะไรที่ถึง ที่ว่าในกิจกรรมของ Core Value อ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่มีการพัฒนาแล้ว ถ้าเราทำพวกนี้ได้หมดนะ KPI มันเป็นส่วนที่ช่วยเสริมอ่ะเพราะ KPI เป็นงานรูทีนที่เราต้องทำประจำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าในส่วนนี้ถ้ามองหลักๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมเราในการที่เราทำแล้วสามารถที่จะไปพัฒนา KPI ได้อย่างง่ายๆอย่างพวกข้ออินเทอร์เน็ตอย่างชัดๆเลยเรื่องไคเซ็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นการถ้าเราทำแล้วว่าทำต่อเนื่องเนี่ยมันสามารถพัฒนามองไปถึง KPI แล้วว่าจะพัฒนาต่อเนื่องได้ยังไงได้บ้าง แล้วฝั่งคิดว่า เกี่ยวกับ KPI เสริมที่เก่งด้วยครับอย่างเรื่องของทีมอย่างเงี้ยการทำงานเชิงลุกหรือว่านอกเหนือจากงานที่ได้รับเป้าหมายการตอบสนองรวดเร็วถ้าทำตรงนี้ได้งาน KPI ก็น่าจะได้ โอเคฟังอีกฝั่งหนึงที่อีกมุมมองหนึงเดี๋ยวฟังเหตุผลแล้วเปลี่ยนใจได้นะ คนที่อีกฝั่งหนึงที่ว่า KPI มันน้ำหนักเยอะกว่า ผม ใครอยากแช ว่า ร์ KPI มันเป็นงานที่ต้องทำประจำแล้วก็ให้ผลสำเร็จที่ได้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ แต่เหมือนกิจกรรมเนี่ย ถ้าคนเก่งกิจกรรมก็เข้าร่วมกิจกรรมเรียนนักเรียนแต่ถามว่าผ่านไหมกิจกรรมก็ผ่าน แต่เวลาสอบเขาก็ไม่ผ่าน กิจกรรมนี่คือเป็นความร่วมมือชนิดหนึ่งที่ว่าเข้าไปส่งเสริมทำกิจกรรมหรือเขียนให้คนอื่นทำตัวเองไม่ต้องทำออกความคิดเข้าร่วมทุกครั้งแต่ในงาน KPI เนี่ยเราเป็นงานประจำที่เราต้องทำให้มันดีขึ้นและดีขึ้นพัฒนาไป ต้องเสริมที่ผมด้วยเพราะว่าคิดเหมือนกันก็คือผมมองว่าตัวที่พฤติกรรมเนี่ยเป็นการปฏิบัติกฎในการที่ต้องทำอยู่แล้วในการ
พฤติกรรมกับการเรียนรู้งานทั้งหมดและนั่นก็สอดคล้องกับงานเราปัจจุบันเพราะว่าของในKPIเพราะว่าเป็นตัวผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเน้นผลลัพธ์ว่าเมื่อก่อนนั้นเราเน้นพฤติกรรมเยอะเกินไปในสมัยก่อนและKPIได้ผลลัพธ์ไม่ได้มันก็จะไม่มีอะไรที่ตรวจวัดได้เป็นเชิงคนกับเราเองมอง คนใหม่พี่ก้องมองว่า ก็ในส่วนที่เราบอกว่าคอแวลูมองมันเหมือนว่าเป็นเหตุนะครับซึ่งในส่วนของ KPI มันคือผลที่ออกนะครับแต่ว่าถ้าเรากลับปรับตั้งแต่พฤติกรรมจากเหตุอย่างที่น้อยว่าคีย์นะครับถ้าเรามองว่าถ้าเรา300ได้เกินร้อยเพราะฉะนั้น KPI เราตั้งไว้ที่100มันก็ได้เกิน100อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าคอแวลูการปรับพฤติกรรมตั้งแต่ต้นแล้วก็จะส่งผล KPIและสุดท้ายก็เป็นการที่เก่งที่ทำได้ สาเหตุนี้ก็คือว่าในการวัด KPI บางหน่วยงานอาจจะสามารถวัดได้ชัดเจนว่าในทีมคนละ10 คนมีความแตกต่างกันยังไงบ้างแต่บางหน่วยงานมันเป็น KPI รวมเราไม่สามารถวัด KPI เฉพาะรายบุคคลได้มันก็เลยออกมาได้เป็นค่ารวมถ้าเราให้ได้ค่ารวมที่เท่ากันทุกคนคะแนนเชิงพฤติกรรมที่น้อยกว่ามันก็อาจจะยังไม่สะท้อนไอ้ตัวดีไซน์แบบนี้ก็เลยพยายามจะกำหนดให้มีตัววัดที่สามารถแบ่งคนออกมาได้ชัดเจนว่าแต่ละคนมีผลลัพธ์ของคะแนนที่ได้ต่างกันบ้างคือถ้าอย่างหน่วยงานผลิตบางหน่วยงานเช่นแพ็คกิ้งเนี่ยทำงานเหมือนกันทุกอย่าง KPI คืออะไรความผิดพลาดหรือโน่นนี่นั่นซึ่งส่วนใหญ่มันจะวัดเหมือนกันแล้วทุกคนก็ทำเหมือนกันเขาไม่บอกก็ไม่ต่างกันนี่ก็เลยพยายามจะให้มีเกณฑ์ที่จะวัดว่าเขาต่างจากคนอื่นยังไงบ้าง มีใครอยากแชร์ไอเดียอะไรเพิ่มไหม ไม่ได้เลือกทั้งมากกว่าน้อยกว่าครับเพราะว่ามองว่ามันควรต้องเท่ากันความรู้สึกควรต้องเท่ากันเพราะว่ามันวัดเป็นคนละด้านที่หลายคนบอกคือตัวพอวัยรุ่นวัดเรื่องประสงค์หลักคือต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงระบบภายในความคิดของเขาแต่ KPI มันวัดเรื่องภายนอกคือผลที่ออกมาจากระบบความคิดนั้นๆของแต่ละคนก็เลยมองว่ามันน่าจะไปด้วยกันพอๆกันแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าที่พี่เดชบอกว่ามัน KPI มันวัดคะแนนก็คือทุกคนได้พอๆกันเพราะงั้นเนี่ยไอ้ความต่างมันก็ยิ่งต้องมาจากตัวของข้างในแต่ถ้าจะให้มันอะไรมันมากกว่ากันน้อยกว่ากันผมว่ามันก็ตอบยากเพราะว่าอย่างเรื่องภายในเนี่ยความวัยรุ่นเนี่ยมันขึ้นกับตัวเองล้วนๆว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ของ KPI เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นส่วนงานอื่นๆหรือว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆที่สะท้อนออกมาให้มันได้เป็นผลคะแนนออกมาก็จะมองว่าน่าจะเท่ากัน มีใครอยากแชร์ไอเดียอะไรเพิ่มไหมวันนี้งั้นโหวตใหม่3 ช้อย core value ใครที่ว่า core value 60 KPI 40 ยกมือหน่อยครับ ต้องเปลี่ยนใจ กี่คะแนนHR นับหน่อยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะใครว่าเท่ากัน50 ยกมือหน่อยครับใครว่า KPI 60 core value 40 ยกมือหน่อยครับแล้วที่ไม่ยกอ่ะ ลังเลระหว่างขึ้นกับ KPI เยอะกว่า core value ว่าเลือกสักอันหนึ่งชีวิตอย่าลังเลเลือกสักอันเดียวชีวิตมันลังเลไม่ได้ ขึ้นดีกว่า แล้วมีใครก็ยกอีกไหมทีหมดนะสรุป core value 60 KPI 40 คือที่เยอะที่สุดก็เอาตามนั้นงั้นแล้วเดี๋ยวผมว่าคุณสาธิตอธิบายค่อนข้างชัดเจนวิดีโอนี้ก็เอาไปลง YouTube ใช่ไหมแล้วก็พนักงานมาใหม่แล้วเปิดให้ฟังจะได้ประวัติประหยัดเวลาด้วยแล้วนัดภายในอาทิตย์นี้ทันนะครับให้กระจายให้ครบทั้ง2 ที่
นัดวัดดูทุกแผนกทุกสถานที่ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็ถามก่อนจะไปถึงว่าตรงนั้นใครมีคำถามอะไรสงสัยเอาตรงนี้ก่อนในห้องนี้คือใครมีคำถามอะไรสงสัยถามเลย คือ จากหน้าแรกเปิดหน้าต่าง หน้าที่มีคำถามหมด ครับ ตรงเนี้ยหน้าเนี้ยก็คือตอนนี้เราเดินมาแล้ว 5 เดือนแล้วอะทีนี้พนักงานที่เขาเพิ่งทราบอะก็คือต้องให้เขาเร่งสปีดเลยใช่ไหม บางคนไม่ต้องเหมือนกัน ต้องคุย จริงๆเกณฑ์เนี่ยผมเผื่อเอาไว้เหมือนกันว่าถ้าเขามีระยะเวลาแค่ประมาณ9 เดือนเขาจะทำได้เกณฑ์นั้นหรือเปล่าเผื่อก็ได้ไหม เผื่อแล้วใช่ป่ะ เผื่อ เพราะว่าพนักงานเขาต้องถามอยู่แล้วว่านี่มันเดิน5 เดือนแล้วว่าเพราะว่าเขาเพิ่งประกาศมาเลยอย่างถ้าเกิดเคยทำมาแล้วมันก็ไม่มีปัญหาใช่ป่ะแต่ว่ามันมีเพิ่งประกาศมาเรา5 เดือนแล้วเนี่ยไม่มีปัญหา คือผมที่เผื่อไว้แล้วคือถ้าผมคิดเต็มแบบทุกคนจะต้องเข้าทั้งปีต้องนี่เท่าไหร่เนี่ยเกณฑ์ที่ให้คะแนนที่ให้มันได้เลยครับ แล้วจะตอบพี่เก่งอีกเรื่องนึงคือสุดท้ายคะแนนมันเข้าเคิร์ฟอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ต้องบอดี้นะเพราะ A มันไม่ใช่ว่ากี่คะแนนแต่ A คือเคิร์ฟจากทุกคนอยู่แล้ว ไม่ได้มีใครเสียเปรียบมากกว่าใครคนจะเสียเปรียบหรือได้เปรียบขึ้นอยู่กับว่าบางคนที่มองเห็นโอกาสว่าเขามีคะแนนออปชั่นที่ทำได้แล้วก็ทำได้ ดีครับอันที่สุดท้ายก็มีคำถามอะไรอีก เรียนถามในกิจกรรมเข้าแถวตอนเช้าอะกิจกรรมที่เข้าแถวตอนเช้าเวลาพนักงานมาเข้าทุกวันถือว่าเขาได้แต่ละวันได้แค่คะแนนเดียวกิจกรรมของตอนเช้า คือกิจกรรมเป็นที่เป็นจิตอาสาเช่นถ้าสมมติว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะตลาดนัดพระโพธิสัตว์มีการเอาของคืนแล้วเขาเป็นคนแฮนเดิลด้วยนะเขาคือไม่ต้องรอให้ใช้งานทำเขาเดี๋ยวเขาอยากทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเขาเซตทีมขึ้นมาทั้ง 4-5 คนแล้วก็กระตุ้นพนักงานกันเอง1เขาได้อะไรคือการมีส่วนร่วม2เป็นคนคิดกิจกรรมแต่กิจกรรมที่เป็นเชิงรูทีนอยู่แล้วไม่นับ คำถามต่อไปครับ แล้วคะแนนขาดราภาษาที่เราเป็นมาร่วมอันนี้ก็ คะแนนขาดรามาศาสตร์ ให้10 คะแนน ลาใช่ลากิจลาป่วยพักร้อนลากิจลาป่วยอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิด ก็จะเป็น60 20 ผมเองเนี่ยถ้า ESI คะแนนตรงนี้มันจะไปอยู่ตอนประเมินผลคะแนนในเรื่องของกล้วยสายราคาจะไม่ได้อยู่ในประเมินที่หนึ่ง ผมว่าถ้าจะให้ง่ายเป็นฟอร์มเดียวไปเลยนะแล้วแค่กำหนดว่าขาดรามาสายจะกี่คะแนนคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์เพราะไหนๆเป็นฟอร์มนี้มันต้องใช้นั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเงินเดือนกับโบนัสมันคนละรอบกันอยู่แล้วเพราะเป็นฟอร์มเดียวกันนะกี่เปอร์เซ็นต์50-15ใครเอา5ยกมือนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ของคน ใช่คืออันนี้ทอ60ใช่ไหมคือ DI เมื่อกี้เราว่า40ใช่ไหมลงไปทอนจาก เราจะตัวใดตัวหนึ่ง ใครเอา5ยกมือนะใครเอา10ยกมือนะก็จบก็คำถามต่อไปก็คือทอ60วินัย10 30เป็นเควินัยคำถามต่อไปเชิญถามเยอะๆหน่อยเดี๋ยวไปอธิบายลูกน้องตัวเองตอบไม่ได้ยุ่งนะนี่ไหมหรือเทียบ สงสัยในข้อคีย์ที่บอกว่าทำงานเชิงรุกแนวป้องกันมากกว่าการแก้ไข คือเข้าใจว่าการป้องกันคือมันสามารถทำให้มันไม่ต้องเกิดปัญหาอะไรซ้ำๆได้อีกแต่สงสัยว่าสมมติว่างานตรงนั้นมันเป็นปัญหาขึ้นมาแล้วไม่ใช่ปัญหาที่ไม่
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาสามารถลงเข้าไปช่วยเพื่อให้เหมือนลงไปแก้ไขอ่ะไม่ได้ต้องการลงไปแก้ไขเพื่อให้งานตรงนั้นมันจบและสักเซสได้ อย่างนี้คะแนนส่วนนี้ก็คือ ก็ถือว่าไม่เกี่ยวกันไม่ใช่เชิงรุกหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ จริงๆข้อเนี้ยอย่างโอเพนอีกเยอะคือหัวข้อที่เราคุยกันไว้ว่าสั่งร้อยได้100 28 มัลติสกิลมันอาจจะมีบางอย่างที่เรายังใช้คำนิยามไม่ได้ว่านี่คือทำงานทางรูปที่เราคุยกันไว้คือว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยเขียนมาก่อนแล้วพอ3 เดือนปุ๊บทุกคนเอามาแชร์กันว่าสิ่งที่เราเจอมาคุยกับพนักงานมาเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะพฤติกรรมที่เราเห็นว่าอย่างเนี้ยมันเป็นการทำงานเชิงรุกช่วยเหลือคนอื่นได้ก็อาจจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปได้คือเฉพาะข้อนี้ยังเป็นข้อที่ยังไม่ได้มีคะแนนชัดเจนว่าต้องกี่ครั้งต้องอะไรไงบ้างเพราะยังเป็นฟีลลิ่งความรู้สึกมากๆจนกว่าเราจะมีเรคคอร์ดว่าเราเห็นพฤติกรรมพนักงานแบบนี้ยังไงคือเสริมตรงจุดนี้อย่างหนึงนะครับในหนังสือท่านอาจารย์ชัยนพลเล่มหนึ่งที่มีเขียนไว้นะคือเราต้องยอมรับว่ามนุษย์มันไม่ใช่เครื่องจักรกลนะเพราะฉะนั้นระบบที่ว่าวัดทุกอย่างเป็นตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยมนุษย์จริงๆก็จะมีอีโมชันถ้าพูดภาษาง่ายๆคือมันมีทั้งศาสตร์และศิลป์นะมันมีทั้งในแง่ของสมองซีกซ้ายสมองซีกขวามันถึงจะคอมพลีทความเป็นมนุษย์นี่คือต่างจากคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นศักยภาพโดยส่วนมากเรามีความชัดเจนในการสื่อสารกันแล้ว แต่ในส่วนของทำงานเชิงรุกเนี่ยให้มันเป็นอาร์ตไว้ส่วนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าซิสเต็มที่ดีมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นตัวเลขเป๊ะหรืออีโมชันเป๊ะ100%ทั้ง2 ทางทั้งสุดโต่งทั้ง2 ทางทางกลางๆก็คือมีทั้งเป็นเชิงตัวเลขที่คุยกันรู้เรื่องเป็นตัวเลขแล้วมีเหลือไว้เป็นอาร์ตหน่อยมันก็จะคอมพลีทความเป็นมนุษย์แล้วว่าอย่างที่คุณสาธิตบอกทุก3 เดือนต้องมาดิสคัสกันอะไรกันท่านเห็นไหมว่าอะไรเป็นเรื่องที่รอบเดียวมันไม่จบอยู่แล้วต้องค่อยๆคอนติเนียสิ่งนี้กันเรื่อยๆนะในแบบฟอร์มที่เป็นหัวข้อคีย์ในหัวข้อข้างล่างก็เลยใส่คำว่าอื่นๆเอาไว้เป็นโอเพนหรือว่ามีเคสมีเหตุการณ์ครับก็ลองเขียนเข้ามาดูแล้วก็มาแชร์กันนะสิ่งหนึ่งที่ทำให้บริษัทญี่ปุ่นหลายๆที่เริ่มล้มก็เพราะว่าการไปยึดซิสเต็มที่มันฟิกเกินไปเข้าใจนะแล้วก็บวกกับอีโก้ที่เคยยิ่งใหญ่มาในอดีตใช่ไหมครับพอมันถูกฟิกไม่เหลือความเป็นอาร์ตหรือทำอะไรที่เป็นอาร์ตได้น้อยลงเนี่ยมันก็เลยถูกประเทศอื่นแซงได้แล้วก็ในทางเดียวกันญี่ปุ่นก็เคยชนะฝรั่งเพราะว่าฝรั่งยึดซิสเต็มมากเกินไปเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแล้วในทางเดียวกันจีนตอนนี้ก็มาเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดมันต้องบาลานซ์อย่าไปทางใดทางหนึ่งเกินไปนะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจำไว้ในใจเสมอนะทางสายการโอเคถ้าพอเห็นภาพไหมหรือใครไม่เคลียร์ในสิ่งที่ผมอธิบายเคลียร์ไหมถ้าใครเคลียร์ยกมือหน่อยโอเคงั้นไม่ต้องพูดต่อมีใครคำถามเลยไหมลองHR ลองเอาแบบฟอร์มเนี่ยแจกแล้วก็ให้หัวหน้างานลองคุยกับพนักงานคือผมเชื่อว่าถ้าได้คุยสัก2 รอบเนี่ยความชัดเจนเลยคือ1ช่วงนั้นจะมีคำถามนะครับแล้วก็มาแชร์กันอย่างนี้ก็ได้พนักงานถามแบบนี้แบบนั้นมาได้ยังไงถ้าคุยไปสัก2 รอบ 3 รอบเนี่ยจะสำเร็จแล้วคือทั้งตัวเราเองในฐานะพนักงานกับพนักงานรู้ว่าพอถึงรอบเดือนเหมือนว่ามันมีการรีวิวอะไรกันบ้างนะครับเหมือนกับเวลาประชุมเจลประจำเดือนรู้แล้วว่าถ้าเราไม่ได้เป้าจะต้องตอบยังไงเหตุผลยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นการคุยเชิงพฤติกรรมมากกว่างั้นเดี๋ยวผมมองเดี๋ยว
ที่ HR เก็บที่ใครเวลาหัวหน้างานเราคุยกับลูกน้องคือลองดูว่าวิธีไหนจะเหมาะสมกันแต่ว่าพนักงานเขาจะเห็นได้ไม่ได้เป็นความลับเป็นสิ่งที่พนักงานเขาต้องรับรู้ว่าเราคุยอะไรกันไว้อันนี้จะแฟร์ที่สุดคือไม่ใช่พนักงานไปปุ๊บปิ๊บให้นั่นนี่ก็คุยกันไว้ตรงๆว่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดเคสอะไรขึ้นมา สรุปเก็บที่ไหนดีครับสาธิตมอง คือจะรวบรวมเก็บที่HR ก็ได้พนักงานสามารถเรียกตรวจสอบได้หัวหน้างานคุยได้คือผมกลัวว่าเดี๋ยวไปเก็บที่หัวหน้างานแล้วหายพอหายขึ้นมาพอสิ้นปีมีปัญหา ไม่เห็นด้วยไม่ใช่ แล้วก็อาจจะกำหนดว่าเช่นพอ1 เดือนผ่านไปไม่เกินจะต้องคุยกับพนักงานไม่เกินกี่วันเช่นไม่เกินวันที่7จะต้องเคลียร์หมดละเพราะถ้ายิ่งทิ้งเอาไว้ก็ยิ่งหายไปเรื่อยๆก็จะเริ่มลืมHR ก็ตรวจสอบได้ว่าโอเคตอนนี้7 วันละมีใครที่ยังไม่ได้คุยกับพนักงานบ้างนี่แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้นัดเล่าผมคุยกับคุณสาธิตใช่ไหมบินฟอร์มจบแล้วคุยงานอินเตอร์แบบที่เก่งคุณโซ่ ไม่สะดวกครับ ติดโรงงาน ไปเหรียญทองครับ ไปพบแม่คุณบุญชู แล้วพี่เก่งแล้วก็น้องนะแล้วก็ดาแล้วเดี๋ยวคุณสุโทษนะสแตนบายไว้เดี๋ยวบางช่วงจะได้เรียกเข้าไปเดี๋ยวคุยจริงๆแล้วมีอะไรจะได้พัฒนากันเลยนะจะปิดกรอบนิดหน่อยถ้ามีใครมีคำถามเลยเดี๋ยวกับคุณโซ่ต้องไปกี่โมง นอกจากนี้ประมาณเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเหลือเวลา11 โมงครึ่งเดี๋ยวเราต้องคุยสามกับคุณโซ่คุณสาธิตพี่เก่ง11 ครึ่งเดี๋ยวเจอผมด้วย11 ครึ่งนะตรงนี้มีใครมีคำถามอะไรอยู่เคลียร์เนาะก็หวังว่าทุกคนช่วยกันนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยได้ยินบ่อยซึ่งโชคดีว่าเรามีระบบแบบนี้เนี่ยผมเคยได้ยินว่าเหมือนบางทีหัวหน้างานเราไม่เป็นหัวหน้างานใช่ไหมแล้วจริงๆไอ้คำพูดนั้นมันเป็นคำพูดที่ถล่มทลายแล้วจะพัฒนาหัวหน้างานให้เป็นหัวหน้างานยังไงใช่ไหมแล้วพอดีเนื่องจากเราพัฒนาระบบ core value เราก็ใช้มาหลายปีแล้วแต่ความชัดเจนชัดๆเนี่ยผมว่าปีนี้เนี่ยมันดีมากนะผมมองว่าหัวหน้างานผมไปเรียนเรื่อง HR จาก HRD หลายๆคนไปกับคุณสาที่เหมือนกันคอร์สของ Omega แก่นของ HRD ก็คือ communication ซึ่งฟอร์มนี้ก็ตอบโจทย์ในการสื่อสาร communication แล้วผมเชื่อว่าหัวหน้างานถ้าเข้าหลัก 20-80 เนี่ยในเชิงพัฒนาคนก็นี่ไงฟอร์มนี้ไงก็คือ communication กับลูกน้องจริงไหมครับแล้วถามว่าต้องเป็นเทสคอร์สอะไรเพิ่มเติมไม่คุยไปคุยมาไม่ถึงออกกันมาเองเพิ่มใช่ไหมหลายๆครั้งไอเดียมันเกิดจากการพูดคุยกันมันไม่ได้เกิดจากนั่งคิดแล้วออกมาคนเดียวนะเพราะฉะนั้นคำว่าหัวหน้างานเราจริงๆผมว่าอย่าง HR ถ้าจะวัดง่ายอยากจะเอาใครขึ้นมาเป็นหัวหน้างานใช่ไหมคุณให้ดูวิดีโอวันนี้ที่คุณสาธิตพูดแล้วแค่ให้อธิบายว่าอธิบายนี้ให้ลูกน้องฟังรู้เรื่องไหมถ้าอันนี้ไม่ผ่านก็จบแล้วถ้าอันนี้ผ่านผมว่าเราเป็นหัวหน้างานได้แต่ถ้าอธิบายตรงนี้ให้ลูกน้องฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยก็คือสกิลหัวหน้างานผมว่าเอชอาร์ทำงานง่ายด้วยใช่ไหมแต่ไม่คุณจะวัดยังไงว่าคนพร้อมหรือไม่พร้อมเป็นหัวหน้างานครับเห็นด้วยไหมตรงนี้เนาะแล้วก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในการพัฒนาของเราไปเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นจุดสำคัญในการที่จะพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มีใครมีอะไรอีกไหมครับเรื่องนี้นะสรุปว่าฟอร์มนี้ฟอร์มเดียวทั้งเงินเดือนและโบนัสนะครับสัดส่วนคะแนนก็มีเรียบร้อยแล้วส่วน key หรือ satisfaction ก็มีเป็นส่วน R
ซึ่งต้องมาคุยกันนะโอเคเนาะ